การใช้ Pivot Table ถ้าเราต้องการจะย้ายชื่อประเทศที่มันอยู่ในคอลัมน์เดียวกันให้กระจายออกมาเป็นคนละคอลัมน์แบบนี้ Pivot Table ปกติไม่สามารถทำได้วิธีทำที่สามารถทำได้นะครับก็คือเราต้องสร้างตัวช่วยขึ้นมาก็คือคอลัมน์ไอเทมตัวนี้นะฮะจากนั้นเราต้องใช้ Power Pivot แล้วก็สร้าง Measure ในการคำนวณแบบนี้ หรือถ้าเราไม่อยากจะสร้างคอลัมน์ไอเทมโชว์ในฐานข้อมูลนะครับอีกวิธีหนึ่งที่สามารถทำได้ก็คือการใช้ Power Query ช่วยสร้างคอลัมน์ไอเทมโดยใช้สูตรนี้จากนั้นเราก็ใช้ Power Pivot ในการสร้างตารางแล้วก็ Measure นะครับวิธีทำยังไงลองมาดูกันในคลิปนี้ครับเรามาทำวิธีแรกกันนะครับก่อนอื่นเราเพิ่มคอลัมน์ชื่อไอเทมอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็รันชื่อไอเทมตามกลุ่ม อย่างไอเทม1 2 3ของ Float ก็เป็นแบบนี้นะฮะจากนั้นเราคลิกที่ตารางนี้แล้วก็ Insert Pivot Table ที่ pop up ตรงนี้นะครับมันจะมี Add this data to the data model เราติ๊กเลือกเอาไว้แล้วก็กดโอเคจากนั้นนะครับเราเลือกกลุ่มเอาไว้ที่ Row แล้วก็ไอเทมตรงนี้เราติ๊กแล้วก็เราเอาไว้ที่คอลัมน์ ทีนี้เราจะมาสร้าง Measure กันนะครับ เราไปคลิกที่ Power Pivot ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราไปที่ Measure แล้วก็ New Measure ที่ New Measure นะครับให้เราเลือก Measure Name ตรงนี้ตั้งชื่อ Measure Name นะครับผมจะตั้งเป็น Value x จากนั้น Measure ที่ใช้นะครับจะใช้ Measure ชื่อ concatenate x ผมพิมพ์ con นะครับแล้วก็มันจะมี concatenate ให้เลือกเราเลือกลูกศรลงแล้วก็กดแท็บเพื่อเลือก concatenate x จากนั้นเราเลือกชื่อ Table นะครับ Table ของเราชื่อ Table 2เราเลือก Table 2กดแท็บเพื่อเลือกแล้วก็คอมมาเลือกคอลัมน์ที่เราต้องการคอลัมน์ที่เราต้องการก็คือคอลัมน์ชื่อ value ผมพิมพ์ Table ก่อนนะครับ Table 2แล้วก็คอลัมน์ value อยู่ตรงนี้กดแท็บเพื่อเลือกจากนั้นมันจะมี Optional เป็น Delimiter นะครับผมไม่เลือก Delimiter นะครับผมปิดวงเล็บเลยแล้วก็กดโอเคมันก็จะเกิด Measure ขึ้นมาที่ Field Value ตรงนี้เป็น Measure ชื่อ Value x ที่เราสร้างเอาไว้ Report ของเราไม่ต้องการ Grand Total นะครับผมไปที่ Design แล้วก็ Grand Total ผม Off ทั้ง Row แล้วก็ Column ปรับความกว้างของตารางนิดหนึ่งตอนนี้เราได้ข้อมูลตามที่เราต้องการแล้วก็คือไอเทมกระจายอยู่ตามคอลัมน์แล้วก็ value ของเราแยกเป็นคอลัมน์แบบนี้เรามาดูอีกวิธีหนึ่งนะครับจากตารางนี้แทนที่เราจะต้องเพิ่มคอลัมน์ที่เป็นไอเทมอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ Power Query ในการสร้างครับผมคลิกที่ตารางนะครับแล้วก็ไปที่ Data แล้วก็ Get Data from Table ตรงนี้ ตอนนี้ข้อมูลของเราเข้ามาใน Power Query แล้วนะครับสเต็ปถัดไปก็คือเราจะรวมกลุ่มตัวกรุ๊ปตัวนี้นะครับให้เป็น Fruit เป็น Sport แล้วก็ Country โดยใช้คำสั่ง Group by เราเลือกคอลัมน์ Group ไว้นะครับแล้วก็ไปที่ Group by ตรงนี้ที่ Group by นะครับเราเลือกเป็น Count แล้วก็ Count Row ไว้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปแก้ Encode กัน จากนั้นกดโอเคที่ Mcode ตัวนี้นะครับมันบอกว่ามันกรุ๊ปโดยที่ชื่อคอลัมน์ใหม่ตรงนี้ก็คือเขาแล้วก็ตัวนี้เป็นคำสั่งที่มันทำกับคอลัมน์นี้นะครับดังนั้นท่อนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลบทิ้งก่อนทั้ง type ของคอลัมน์แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับจะเอาเฉพาะ underscore เก็บไว้ ปีกกา
มันดับเบิลอยู่นะครับเอาแค่ปีกกาเดียวพอข้อมูลที่ได้นะครับก็จะเป็นข้อมูลของตารางที่เป็นฟลุตนะครับตรงนี้เทเบิลนี้มาจากนี้ทีนี้ตัวนี้นะครับเราต้องการแค่คอลัมน์เดียวก็คือ value ดังนั้นเราจะเลือกคอลัมน์ value ที่ตรงนี้การเลือกคอลัมน์ value นะครับ underscore หน้า value เราไม่เอาเราลบทิ้งได้ตอนนี้มันได้คอลัมน์ value แล้วแต่ว่ามันเปลี่ยนเป็น list เราไม่ต้องการ list นะครับเราต้องการให้เป็น table ดังนั้นเราเอาปีกกาครอบหน้าหลังอีกรอบหนึ่งแบบนี้นะฮะมันจะเปลี่ยน list ให้กลายเป็น table โดยอัตโนมัติข้อมูลของเรากลายเป็น table แล้วก็มีคอลัมน์เดียวชื่อ value แบบนี้ขั้นตอนถัดไปนะครับเดี๋ยวเราจะสร้างคอลัมน์เพิ่มขึ้นมาตรงนี้อีก1คอลัมน์เพื่อ run number 1 2 3แบบนี้การ run number ตัวนี้เพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายแล้วเราจะต้องเอาคำว่าไอเทมมาเพิ่มเข้าไปกลายเป็นไอเทม1 2 3ทีนี้การสร้างคอลัมน์นี้นะครับการ run number เราจะใช้คำสั่งก็คือตัว table dot add index column กดแท็บเพื่อเลือกนะครับเปิดวงเล็บจากนั้น index column ผมคอมมานะครับ index column ของ table ชื่อ value จากนั้นคอลัมน์ใหม่ที่เราจะตั้งชื่อเราตั้งชื่ออะไรผมตั้งชื่อเป็น item นะครับแล้วก็เริ่มต้นที่1แล้วก็เพิ่มขึ้นทีละ1ปิดวงเล็บของ table add index column เราได้ไอเทมคอลัมน์มาแล้วตอนนี้นะครับเป็นแบบนี้แล้วทีนี้ถัดไปเดี๋ยวเราจะต้องสร้างคำว่าไอเทมนะครับทุกบรรทัดเพิ่มเข้าไปแบบนี้เป็นไอเทม1 2 3แสดงว่าตอนนี้เราต้องการจะ transform คอลัมน์นี้แล้วนะฮะคำสั่งที่เราใช้นะครับก็คือ table transform column ตัวนี้นะครับกดแท็บเพื่อเลือกแล้วก็เปิดวงเล็บ table transform column อ้างอิงที่ table ไหนก็คือ table นี้ก้อนนี้นะครับทั้งก้อนคือ table ผมคอมมา transform column แล้วก็ transform operation ในรูปของ list นะครับผมเปิดวงเล็บปิกาจากนั้นผมจะ transform คอลัมน์ชื่อ item โดยใช้ฟังก์ชันก็เป็น each underscore รอไว้ก่อนแล้วก็ปิดวงเล็บของ table transform column ตอนนี้ค่ามันยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรเราอ้างอิงเป็น underscore ไว้ตัว underscore ตัวนี้นะครับมันก็คือค่าแต่ละไอเทมตัวนี้อย่างบรรทัดแรกมันก็คือ1บรรทัดที่2มันก็คือเลข2ดังนั้นจาก each ตัวนี้นะครับเราจะต้องการพิมพ์คำว่าไอเทมแล้วก็ตามด้วยเลข1 2 3ใน Power Query ตัว Data Type มีความสำคัญนะครับตอนนี้ Data Type ของคอลัมน์ไอเทมมันเป็นตัวเลขดังนั้นมันจะมาเชื่อมกับ Text ไม่ได้เราต้องแปลงตัวเลขให้เป็น Text ก่อนโดยใช้ text.from ครอบเอาไว้แบบนี้ตอนนี้ตัวเลขมันเป็น Text แล้วสังเกตได้ว่ามันจะชิดซ้ายมือพอมันเป็น Text ปุ๊บเราก็จะสามารถใช้ไอเทมแล้วก็แอนแบบนี้เข้าไปได้ตรงนี้นะฮะแอนเข้าไปแบบนี้เราก็จะได้คอลัมน์ไอเทมที่เราต้องการแล้วจากนั้นเราก็ expand data ตรงนี้แล้วก็ติ๊ก use original column name ตรงนี้ออกกดโอเค
ได้ข้อมูลตามที่เราต้องการแล้วจากนั้นเราก็จะโหลดตารางนี้เข้าไปใน Data Model หรือว่า Power Pivot ผม close and load ตัวนี้ก่อนนะครับที่ Table นี้นะครับผมคลิกขวาแล้วก็ Load to คลิกที่ Add Data Model Connect ตรงนี้เป็น Only Connection ตัวนี้นะครับ Only Create Connection กดโอเคเลยข้อมูลของเราเข้าไปอยู่ใน Power Query แล้วจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปสร้าง Measure ใน Power Query เหมือนกับกรณีแรกวิธีทำเหมือนกันเลยนะครับเราไปที่ Insert Pivot Table ตัวนี้เราติ๊กจาก Form Data Model เพราะว่าข้อมูลเราเข้าไปใน Data Model แล้วเราจะสร้าง Pivot Table ที่ชีตนี้นะครับแล้วก็ผมเลือก Location เป็น E4 กดโอเคข้อมูลที่ผมจะสร้างนะครับผมจะเอากรุ๊ปมาไว้ที่ Row แล้วก็คอลัมน์ไอเทมที่สร้างไว้อยู่ในคอลัมน์ตัวนี้เป็นแบบนี้แล้วนะฮะจากนั้นเราจะสร้าง Measure โดยไปที่ Power Pivot ตัวนี้นะครับแล้วก็ Measure แล้วก็ New Measure Measure ที่เราจะสร้างนะครับผมสร้างเป็น value x โดยใช้สูตร concatenate x concatenate x ก็คือการเชื่อมข้อความเข้าด้วยกันนะครับอ้างอิง table ก่อน table ของเราก็คือ table 1คอลัมน์ถัดมานะครับคอลัมน์ที่เราต้องการก็คือคอลัมน์ชื่อ value จากนั้น delimiter นะครับของเราไม่มี delimiter เราละไว้ได้แต่ว่าถ้าจะกันเหนียวไว้นิดนึงเผื่อมีข้อมูลซ้ำนะครับผมคอมมาแล้วก็ delimiter ผมเอาเป็นคอมมาไว้นะฮะกรณีที่มันมีมากกว่าหนึ่งข้อมูลมันจะเชื่อมกันด้วยคอมมากันเหนียวไว้ก่อนเลยก็ได้ครับจากนั้นกดโอเคข้อมูลของเรามาแล้วแต่ว่ามันมี grand total อยู่ตรงนี้นะฮะมี grand total ผมไม่เอา grand total นะครับผมไปที่ design แล้วก็ off grand total ออกไปจัดคอลัมน์นิดหนึ่งนะครับเราก็จะได้ข้อมูลตามที่เราต้องการหน้าตาแบบนี้โดยที่ข้อมูลเดิมของเรานะครับ data source เราไม่ต้องเพิ่มคอลัมน์ครับก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ในรีพอร์ตกันนะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปถัดไปครับสวัสดีครับ